นีสารยาที่นี่สถานีสารยาผู้โดยสารมีความประสงค์ลงที่สถานีสารยาบนนำสิ่งของและสัมภาระของท่านลงให้ถูกต้องครบถ้วนค่ะขบวนรถประเภทชานชาลาที่1เป็นขบวนรถธรรมดาที่2ข้ามแดนรับส่งผู้โดยสารจากสถานีน้ำตกปลายทางสถานีธนบุรีค่ะ